เทคนิคนันทนาการนะครับสำหรับครูมัธยมศึกษาตอนต้นในกลุ่มสาระศึกษาและวิทยาศาสตร์เรามีเป้าประสงค์ว่าต้องการให้คุณครูได้รับความรู้ความเข้าใจที่เกี่ยวกับนันทนาการเชิงสร้างสรรค์และเกี่ยวกับการส่งเสริมทักษะชีวิตเราจะปรับวิธีเรียนเปลี่ยนวิธีสอนแล้วก็ประยุกต์วิธีคิดเราจะจัดอบรมนะครับด้วยกระบวนการเทคนิคนันทนาการแนวใหม่เพื่อให้นักเรียนมีความสุขในการเรียนรู้แล้วก็รู้สึกสนุกสนานสามารถค้นพบศักยภาพของตนเองเผชิญหน้าในการแก้ไขปัญหาชีวิตได้และมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้นครับเราก็จะมี4เทคนิคการจัดกิจกรรมนันทนาการ4เทคนิคการสอนสนุก4กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนและ4ทักษะการพัฒนาผู้เรียนครับและที่สำคัญนอกจากนี้คุณครูยังจะได้รับชุด DVD สามารถเรียนรู้เพิ่มเติมและนำไปต่อยอดกับการเรียนการสอนในชั้นเรียนได้ครับจากกระบวนการที่กล่าวมาข้างต้นนะครับเราจะพบว่าเราจะได้เทคนิคต่างๆนะครับได้กระบวนการเรียนรู้ต่างๆนะครับสิ่งที่สำคัญคุณครูได้ความรู้ครับคุณครูนำไปประยุกต์ใช้คุณครูได้เทคนิคเชิงปฏิบัติครับและที่สำคัญครับคุณครูมีความเป็นครูเพิ่มขึ้นครับนอกจากคุณครูจะมีมูลค่าของตนเองแล้วนะครับคุณครูจะยังมีเสน่ห์นะครับแล้วคุณครูจะพบว่าการเรียนการสอนไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับวันนี้ครับสวนดุสิตพร้อมแล้วที่จะเดินก้าวไปพร้อมกับคุณครูนะครับ